เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับถ้าเด็กๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วอยากได้เป็นเจ้าของนะครับพาวเล่จะทำการแจกนะครับแต่รายละเอียดสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ลีโอมีของเล่นมาให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วครับนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ครับเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือและรีโมทบังคับแล้วก็นี่ครับใบสำรองพร้อมกับสายชาร์จ USB ครับแล้วก็ตัวเครื่องบินครับในตัวล้ำของเขานะครับเขาจะมีพลาสติกผสมกับอลูมิเนียมนะครับใบของเขานะครับจะเป็นพลาสติกครับอันนี้เป็นยางครับแล้วตรงนี้ก็เป็นพลาสติกครับในรีโมทนะครับเขาจะใช้ถ่าน AA 1.5 โวลต์จำนวน 6 ก้อนนะครับเดี๋ยวเราไปบินกันพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองบินโดยขึ้นจากมือนะครับเพื่อนๆครับเฮลิคอปเตอร์ของลีโอนะครับลำสีแดงนี้ทำการรีวิวเสร็จสิ้นแล้วครับการบินเป็นไงครับลีโอดีมากครับนิ่งนะครับการบินนิ่งดีมากนะครับแล้วก็ลำนี้นะครับถ้าสังเกตให้ดีนะครับช่วงท้ายนะครับตรงนี้นะครับจะยาวกว่ารุ่นที่เราเคยทำการรีวิวไปทั้ง2รุ่นนะครับอันนี้จะนิ่งครับบินนิ่งแล้วก็บังคับเลี้ยวง่ายด้วยครับแต่ตอนนี้แบตหมดไปแล้วครับตอนนี้แบตหมดครับพอเล่ชาร์จไปแป๊บเดียวลีโออยากรีวิวครับก็เลยรีบถอดที่ชาร์จออกมาครับก็แบตมันเลยไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เลยเล่นได้แป๊บเดียวเครื่องบินลำนี้นะครับถ้าเด็กๆที่ดูอยู่นะครับแล้วอยากเป็นเจ้าของนะครับพาวเล่มีกิจกรรมครับตอนนี้ช่องทิกเกอร์โชว์ของเรานะครับใกล้จะครบกี่หมื่นซับครับลีโอ50,000 ซับครับใช่แล้วครับตอนนี้เรามานับถอยหลังกันเลยครับใกล้จะครบ 50,000 ซับแล้วครับและเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับถ้าเด็กๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วอยากได้เป็นเจ้าของนะครับพาวเล่จะทำการแจกนะครับแต่รายละเอียดและกติกานะครับต้องเข้าไปติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ของรายการเรานะครับนั่นก็คือชื่อรายการอะไรครับลีโอทิกเกอร์โชว์ครับใช่แล้วครับชื่อเดียวกับรายการเราเนี่ยครับนี่พาวเล่โชว์อยู่ตอนนี้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดและกติกานะครับการแจกของรางวัลในกิจกรรมนับถอยหลัง 50,000 ซับของเรานะครับเด็กๆและสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับใช่แล้วครับแล้วก็กดถูกใจและกดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย